ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มมาอีกแล้วไม่รู้จะตกตอนไหนไม่ทราบครับนี่ครับบรรยากาศครับท้องฟ้ามืดครึ้มช่วงบ่ายโมงครึ่งครับวันที่29มิถุนาอันนี้เลยครับว่าแล้วมันก็ตกแล้วครับเนี่ยฝนกำลังลงครับที่นครพนมแรงแมลงก็ดัวแล้วครับนี่แหละครับบรรยากาศฝนตกที่นครพนมครับ